หากมีเวลาโอกาสเหมาะสมเงินในกระเป๋าเอื้ออำนวยหลายคนคงอยากเดินทางท่องไปในต่างแดนเปิดหูเปิดตาพบเจอสัมผัสบรรยากาศที่แปลกใหม่ที่ต่างไปจากเดิมและถ้ายิ่งเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีใครได้ไปก็ย่อมต้องยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลว่าเป็นประเทศเกิดใหม่เดินทางลำบากหรือนโยบายจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวก็ตามวันนี้เราจึงนำเอาข้อมูลจาก faranwhy.com เว็บไซต์ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันกับ10ประเทศนักท่องเที่ยวเดินทางไปน้อยที่สุดในโลกรับรองว่ามีหลายประเทศที่เพื่อนๆต้องไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนมาทำความรู้จักกับประเทศเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447อันดับที่10ติมอร์เลสเตที่นี่มีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 81,000 คนประเทศเพื่อนบ้านสมาชิกน้องใหม่ล่าสุดในกลุ่มอาเซียนเพิ่งจะแยกตัวออกมาจากอินโดนีเซียเมื่อราว20ปีก่อนขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นแหล่งดำน้ำดูปะการังขนบธรรมเนียมเก่าแก่ของชาวพื้นเมืองและการผจญภัยกับสภาพภูมิอากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งภูเขาป่าอันอุดมสมบูรณ์และชายหาดที่สวยงามโดยก่อนหน้าที่จะอยู่ในการปกครองของอินโดนีเซียติมอร์เลสเตเคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสมาก่อนในเขตเมืองจึงยังคงมีสถาปัตยกรรมร่วมสมัยปรากฏให้เห็นมากมายอันดับที่9โดมินิกาจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 63,000 คนเกาะเล็กๆในทะเลแคริบเบียนที่มีขนาดใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตของไทยเล็กน้อยชื่อของโดมินิกาอาจทำให้หลายคนสับสนกับสาธารณรัฐโดมินิกันซึ่งอยู่ไม่ไกลกันแต่มีขนาดใหญ่กว่ามากโดมินิกาเป็นเกาะที่มีชื่อเล่นเรียกขานกันว่า Nature Island โดยเพราะยังคงมีสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติและยังบริสุทธิ์อยู่มากทั้งแนวปะการังภูเขาไฟป่าฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลสาบน้ำร้อนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเป็นเพชรเม็ดงามที่ซ่อนตัวรอการเจรไนโดยขณะนี้กำลังมีรีสอร์ททยอยเข้าไปเปิดให้บริการมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอันดับที่8ตองกาหรือตองงาจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 54,000 คนตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยรวมกันราว170เกาะส่วนใหญ่เป็นเกาะร้างทั้งประเทศมีประชากรเพียง 16,000 คนเดินทางเข้าถึงยากหากนั่งเครื่องบินไปจากนิวซีแลนด์ประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตองงามากที่สุดต้องใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเป็นดินแดนที่หาดทรายสวยน้ำใสเหมาะแก่การทำกิจกรรมทางทะเลเช่นดำน้ำล่องเรือพายเรือคายักตองงาเพิ่งจะเผชิญกับสึนามิครั้งร้ายแรงจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลเมื่อต้นปี 2565 ระบบสาธารณูปโภคเสียหายอย่างหนักประชากรค่อนประเทศได้รับผลกระทบอันดับที่7คอโมโรสมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 45,000 คนประกอบไปด้วยเกาะขนาดใหญ่3เกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลฝั่งแอฟริกาตะวันออกระหว่างประเทศโมซัมบิกกับมาดากัสการ์เป็นประเทศเคยอยู่ภายใต้การดูแลของฝรั่งเศสประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามส่วนใหญ่มีฐานะยากจนและยังคงมีปัญหาการเมืองภายในประเทศแต่ก็มีสภาพภูมิประเทศที่บริสุทธิ์สวยงามนักท่องเที่ยวนิยมมาเดินป่าเที่ยวชมธรรมชาติภูเขาไฟทะเลสาบน้ำเค็มและไม่พลาดที่จะชมฝูงโลมาที่มักปรากฏตัวให้เห็นเป็นประจำตามแนวชายฝั่งอันดับที่6หมู่เกาะโซโลมอนหมู่เกาะโซโลมอนมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 29,000 คนประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ที่ประกอบไปด้วยเกาะใหญ่น้อยรวมกันกว่า900เกาะตั้งอยู่ใกล้กับปาปัวนิวกินีและออสเตรเลียเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ของกลุ่มพันธมิตรในการต่อสู้กับญี่ปุ่นและต่อมาก็กลายมาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของอังกฤษก่อนที่จะได้รับเอกราชเมื่อราว40ปีก่อน
เป็นสวรรค์สำหรับนักดำน้ำและผู้ที่ชื่นชอบอาหารทะเลกับทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อันดับที่ 5 อเมริกันซามัวอเมริกันซามัวมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 20,000 คนอีกหนึ่งประเทศที่อยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้เป็นคนละประเทศกับซามัวที่ตั้งอยู่ใกล้กันชื่อคล้ายกันและมักจะมีคนสับสนอยู่เสมอเดิมหมู่เกาะในทะเลแถบนี้มีชาวซามัวซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ก่อนที่ชาวยุโรปจะล่องเรือมาและแบ่งแยกดินแดนออกเป็นซามัวตะวันตกที่เยอรมนียึดครองและซามัวตะวันออกเป็นของสหรัฐอเมริกาซึ่งกลายมาเป็นอเมริกันซามัวในปัจจุบันอเมริกันซามัวเป็นเกาะที่ยากจะเดินทางไปถึงจึงยังคงความงดงามตามธรรมชาติแบบดั้งเดิมไม่มีรีสอร์ท5 ดาวชาวบ้านยังทำการประมงเป็นหลักแต่ก็มีนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยนิยมมาปีนเขาที่เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนเพื่อขึ้นไปเที่ยวชมพื้นที่ป่าที่เขียวชอุ่มและอุดมสมบูรณ์อันดับที่ 4 และอันดับที่ 3 2 ประเทศนี้ครองอันดับร่วมกันนะครับเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศในจำนวนเท่ากันประเทศนิวเอมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 10,000 คนตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ที่ยากต่อการเดินทางเข้าไปอยู่ถัดจากตองกาไปทางทิศตะวันออกเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดประเทศหนึ่งของโลกด้วยพื้นที่เพียง261 ตารางกิโลเมตรใกล้เคียงกับเกาะสมุยของบ้านเรานะครับมีชื่อเล่นเรียกกันว่าเดอะร็อกเพราะเกิดจากการก่อตัวของหินปะการังมีสภาพภูมิประเทศทางธรณีวิทยาคล้ายกับก้อนหินมากกว่าเกาะแต่ในทางกลับกันก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหินปะการังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่เพียง 1,600 คนเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการปลีกวิเวกรักสงบชอบกิจกรรมผจญภัยทางทะเลปีนเขาแต่ก็มี Wi-Fi ให้บริการฟรีแก่นักท่องเที่ยวและทุกครัวเรือนบนเกาะและอีกประเทศมอนเซรัตซึ่งมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 10,000 คนเท่ากันเป็นดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษในทะเลแคริบเบียนตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปในวงกว้างเมื่อจอร์จมาร์ตินโปรดิวเซอร์ของวง The Beatles ไปอาศัยอยู่และเปิดสตูดิโออัดเสียงบนเกาะแต่น่าเสียดายที่เกิดภูเขาไฟระเบิดในปี 1995 ทำให้พื้นที่ 2 ใน 3 ของเกาะได้รับความเสียหายรวมทั้งห้องอัดดังกล่าวด้วยนะครับปัจจุบันสภาพความเป็นอยู่ค่อยๆฟื้นฟูกลับมามีประชากรอาศัยอยู่ราว 5,000 คนส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมักเดินทางแบบไปกลับในวันเดียวเพื่อไปปีนเขาและดูนกโดยสามารถเดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่จากเกาะหรือประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันอันดับที่ 2 หมู่เกาะมาแชลหมู่เกาะมาแชลมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 7,000 คนหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในแนวเดียวกับประเทศฟิลิปปินส์เกาะกวมและฮาวายอยู่ในทะเลอันเวิ้งว้างของแปซิฟิกตอนกลางเดินทางเข้าถึงได้ยากแต่ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอดีตเมื่อราว 50 ปีก่อนสหรัฐอเมริกาเคยใช้เกาะในบริเวณนี้ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในขณะที่ญี่ปุ่นและไต้หวันก็ได้เข้ามาตั้งสถานเอกอัครราชทูตในกรุงมาเจโรเมืองหลวงของประเทศแม้จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่กังวลเรื่องผลกระทบจากนิวเคลียร์ทำให้ไม่กล้าเดินทางมาที่นี่แต่ก็ไม่ใช่กับนักดำน้ำที่รับรองว่าจะไม่ผิดหวังกับแนวปะการังใต้น้ำตลอดจนพืชพันธุ์ธรรมชาติและดอกไม้หลากสีบนเกาะอันดับที่ 1 ตูวาลูมีจำนวนนักท่องเที่ยวปีละ 3,000 คนเป็นอีกหนึ่งเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ตั้งอยู่ระหว่างออสเตรเลียและฮาวายขึ้นชื่อในเรื่องของการเดินทางที่ยากลำบากประกอบไปด้วยเกาะขนาดเล็กรวม 9 เกาะที่ล้วนแล้วแต่เป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบน้ำทะเลใสๆกับหาดทรายสวยแต่ตูวาลูก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เสี่ยงที่จะจมน้ำหายไปจากแผนที่โลกด้วยระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะต้องได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกและแม้จะเป็นประเทศเกาะขนาดเล็กที่มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่อย่างจำกัดแต่ตูวาลูยังมีรายได้จากการให้เช่าโดเมนเนมเว็บไซต์นามสกุล .tv ซึ่งนิยมใช้กันทั่วโลกในงานด้านวิทยุโทรทัศน์หรือสตรีมมิ่งโดยเกิดจากคำพ้องเสียงของคำว่าทีวีกับชื่อย่อของประเทศบริษัทเอกชนในสหรัฐจึงติดต่อขอจดลิขสิทธิ์ .tv และนำเงินค่าเช่าโดเมนเนมส่งเป็นรายได้เข้ากับประเทศให้กับตูวาลูอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปี
สิ่งที่ทั้ง10ประเทศน่าจะมีเหมือนกันคือลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะอยู่ห่างไกลออกไปจากแผ่นดินใหญ่ซึ่งเราเชื่อว่ายังคงมีอีกหลายประเทศแบบเดียวกันนี้ที่รอให้ไปค้นหาท่องเที่ยวกันอีกมากมายสำหรับประเทศไทยในปี 2562 ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ 40 ล้านคนสูงที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกสร้างรายได้เข้าประเทศถึงกว่า 1.93 ล้านล้านบาทหรือ 1,930,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ